ถูกต้องนะครับคนโดนโคเพเมนต์เนี่ยเบี้ยประกันไม่ได้ถูกลงนะครับแต่คนที่ถูกโคเพผมบอกเลยว่าเหมาะสมนะครับเพราะถ้าเขาไม่ถูกโคเพนะครับก็จะทำให้คนที่ไม่ได้ใช้ประกันสุรุ่ยสุร่ายเหมือนเขานะครับจะถูกหางเลขถูกเพิ่มค่าเบี้ยประกันไปด้วยครับส่วนคนที่ถูกโคเพเมนต์นั้นก็มีข้อดีนะครับไม่ได้มีแต่ข้อเสียเพราะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยบริษัทประกันไม่ต่อสัญญาให้เลยนะครับนี่ยังดีนะฮะเขาต่อสัญญาให้แต่แค่เพิ่มเงื่อนไขโคเพเมนต์เข้าไปเท่านั้นครับ ปีต่อมาใช้ประกันไม่สุรุ่ยสุร่ายเหมือนเดิมนะครับเขาเอาเงื่อนไขโคเพตรงนี้ออกให้ครับลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าอยากรู้ทักแชทมาหาผมได้ครับผม